ลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหน่วยงานนะครับสำคัญหน่วยงานหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำเราได้มีการวางนโยบายแผนและมาตรการเพื่อจะนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีการวางมาตรการทางการเงินการยกร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งก็จะมีกลไกหลากหลายด้านในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำแบบองค์รวมหนึ่งในกลไกสำคัญก็คือการลดก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรมโดยใช้กลไกราคาคาร์บอนการใช้การจำกัดสิทธิ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกการใช้ภาษีคาร์บอนเพื่อปรับพฤติกรรมของผู้บริโภคภายในประเทศในภาพรวมนอกจากนั้นเราจะมีกลไกการส่งเสริมให้ภาคส่วนทางเศรษฐกิจที่ลดก๊าซเรือนกระจกได้ยากนะครับสามารถใช้เป็นกลไกสนับสนุนนั่นก็คือคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจและที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยในการเปลี่ยนผ่านก็คือการตั้งกองทุนภูมิอากาศหรือ Climate Fund ซึ่งจะเป็นกลไกการเงินหลักของประเทศในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วง transition นะครับในส่วนของTaxonomy เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของร่างพรบฉบับนี้โดยเฉพาะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะต้องเป็นเป้าหมายหนึ่งในการลงทุนควบคู่กับผลประกอบการหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้ได้มีการเร่งรัดโดยการผ่านคณะกรรมการทุนหมุนเวียนในการที่จะตั้งกองทุนภูมิอากาศเรียบร้อยแล้วและได้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในกฎหมายสำคัญในระบบ Fast Track ซึ่งจะทำให้กระบวนการพิจารณากฎหมายนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็ววันนี้ประเทศไทยก็ยังเดินหน้าเต็มที่นะครับในการที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในการประชุม COP30 ประเทศไทยจำเป็นต้องส่งเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกปี 2035 ที่เรียกว่า NDC 3.0 ซึ่ง NDC ฉบับนี้ก็จะเป็นการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยในระยะ 10 ปีข้างหน้าไปโดยปริยายวันนี้ถามว่า Thailand Taxonomy อยู่ตรงไหนเราไม่ได้รอให้พรบบังคับใช้นะครับวันนี้ระยะที่2ใกล้จะสิ้นสุดเพราะฉะนั้นผมมองว่าในอนาคตกลไก Thailand Taxonomy จะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะทำให้เรานำไปใช้ในการบริหารกองทุนภูมิอากาศหรือ Climate Fund ให้มีประสิทธิภาพผมเชื่อว่าจะเป็นต้นแบบในการทำงานให้กับธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐทั่วประเทศในการนำ Thailand Taxonomy ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในกรอบการส่งเสริมทางการเงินแล้วก็การส่งเสริมการเงินเพื่อการลงทุนให้กับนักลงทุนภายในประเทศเพื่อที่จะมุ่งสู่เศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำเพราะว่าโลกนี้ไม่สามารถที่จะรองรับการพัฒนาที่พึ่งพาพลังงานฟอสซิลได้อีกต่อไปเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่มุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทุกประเทศทั่วโลกและหากประเทศไทยเริ่มก่อนเราก็จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่มากกว่าคนอื่นและเราก็จะเป็นประเทศที่เข้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงทั้งในรูปแบบเศรษฐกิจและสังคมต่อไปครับสำหรับภาคการเงินการธนาคารก็จะได้รู้นะคะว่าลูกค้าของตัวเองเนี่ยมีสถานะที่ความเป็นสีเขียวแค่ไหนหรืออะไรที่จะช่วยให้เขาเขียวได้มากขึ้นก็จะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดและในภาพรวมเองของสถาบันการเงินเนี่ยก็จะได้มาพิจารณาในเรื่องของพอร์ตโฟลิโอของตัวเองว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยมีความเป็นสีเขียวมากแค่ไหนแล้วก็กำลังผันพอร์ตโฟลิโอเนี่ยไปในทิศทางที่เหมาะสมแล้วก็รวดเร็วทันการเพียงใดซึ่งวันนี้ก็ด้านหนึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าเราก็มี Thailand Taxonomy อย่างไรก็ดีเท่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยติดตามเราพบว่าการนำไปใช้จริงก็อาจจะยังมีไม่มากนักก็อาจจะเห็นอยู่บ้างนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการออกบอนด์หรืออะไรเนี่ยก็มีการอ้างอิง taxonomy ตรงนี้แต่เราอยากจะเห็นการอ้างอิงที่เพิ่มขึ้นก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะคะให้ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการผลักดันให้ Thailand Taxonomy เนี่ยสามารถถูกนำไปใช้ได้อย่างแพร่หลายเพราะว่าก็จะเป็นพื้นฐานในการช่วยให้เศรษฐกิจไทยปรับตัวได้อย่างยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับในภาคตลาดทุนผู้ระดมทุนผ่านการออกตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืนอย่าง Green Bond และ Sustainability Bond สามารถนำ Taxonomy มาใช้ในการอ้างอิงคัดเลือกโครงการที่จะลงทุนได้ซึ่งการอ้างอิง Thailand Taxonomy ที่เป็นมาตรฐานกลางและมีเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจนอีกทั้งยังสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและยึดมั่นเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2593 ไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสตามเป้าหมายของความตกลงปารีสจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้และทำให้ผู้ลงทุนมั่นใจได้ว่าการระดมทุนนั้นจะนำเงินไปใช้กับกิจกรรมที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมโดยแท้จริงสำนักงานกลต.เห็นความสำคัญของการนำ Taxonomy มาปรับใช้จึงได้มีมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหรือที่เรียกว่า filing สำหรับตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืน
ที่นำ Thailand Taxonomy หรือ ASEAN Taxonomy มาอ้างอิงโดยมาตรการดังกล่าวจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2571 มาตรการนี้ไม่เพียงแต่จะลดต้นทุนของผู้ออกตราสารแต่ยังเป็นการจูงใจให้มีการอ้างอิงมาตรฐานที่เชื่อถือได้ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความโปร่งใสความน่าเชื่อถือและความมั่นใจของผู้ลงทุนที่มองหาโอกาสในการลงทุนอย่างมีความรับผิดชอบและส่งเสริมความยั่งยืนหัวใจสำคัญที่จะทำให้กลไกของ Sustainable Finance ขับเคลื่อนเป็นไปได้คือข้อมูลด้าน ESG ซึ่งนักวิเคราะห์และนักลงทุนจำเป็นต้องใช้ในการทำความเข้าใจทิศทางและผลของการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของภาคธุรกิจด้วยความจำเป็นดังกล่าวตลาดหลักทรัพย์จึงได้พัฒนาองค์ความรู้และคู่มือในการเปิดเผยข้อมูลสำหรับบริษัทจดทะเบียนเพื่อช่วยให้บริษัทจดทะเบียนเปิดเผยข้อมูล ESG ที่จำเป็นต่อการตัดสินใจของนักลงทุนได้อย่างถูกต้องรวมทั้งพัฒนาระบบ ESG Data Platform เพื่อช่วยให้การรวบรวมข้อมูลการประมวลข้อมูลและการเปิดเผยข้อมูลให้แก่นักลงทุนและประชาชนที่สนใจนอกจากนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์ยังได้เปิดตัวระบบ Set Carbon ซึ่งเป็นเครื่องมือในการคำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรโดยบริษัทจดทะเบียนสามารถใช้เครื่องมือนี้ในการจัดเก็บคำนวณและตรวจสอบข้อมูลทำให้ข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกของบริษัทจดทะเบียนมีคุณภาพและสามารถนำไปต่อยอดในการใช้งานต่างๆได้ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการนำมาใช้ประกอบการพิจารณากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับ Thailand Taxonomy ที่เราได้เปิดตัวในวันนี้ตลาดหลักทรัพย์ยังมีแผนงานที่จะส่งเสริมการปรับตัวของภาคธุรกิจและการพัฒนา Sustainable Finance อย่างต่อเนื่องตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาแพลตฟอร์มการซื้อขายสิทธิ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกและคาร์บอนเครดิตซึ่งจะช่วยให้ Ecosystem มีกลไกที่ครบถ้วนมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงไปสู่ Low Carbon Economy สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำ Thailand Taxonomy ไปใช้จะช่วยให้ภาคธุรกิจสามารถเข้าถึงแหล่งทุนที่มีเงื่อนไขที่เหมาะสมต่อการเปลี่ยนผ่านและทำให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมาย Net Zero ได้ตามกำหนดเวลาที่ภาครัฐได้แสดงเจตนารมณ์ไว้ I warmly congratulate the Bank of Thailand, the Security and Exchange Commission, and Thailand Taxonomy Board on the successful launch of Phase 2 of the Thailand Taxonomy. We are honored to have supported the board of developing this critical framework, which strengthens Thailand's sustainable finance ecosystem. IFC is committed to advancing Thailand's sustainable development by promoting job creation and poverty reduction through climate-aligned investments. Our private sector initiatives prioritize sustainable finance, circular economy, and financial inclusion to foster a resilient, inclusive economy. This taxonomy is more than a classification tool. It unlocks green finance, guides impactful investment, and accelerates the shift to a low-carbon, resilient economy. The Thailand Taxonomy represents one of the significant efforts in the ongoing process of rewiring the global economy to address pressing climate challenges. Thailand shows strong demand for sustainable investments from local and global investors. This taxonomy will create a robust pipeline of bankable green projects, attracting domestic and international finance for a prosperous, environmentally sound future. The Thailand Taxonomy Phase 2 reflects strong collaboration among government, private sector, and international development partners. With support from Australia, the Netherlands, Sweden, and the Climate Bond Initiative, IFC is privileged to have provided technical support throughout the process. A very warm welcome from my side and congratulations to Thailand on the launch of the Thailand Taxonomy Phase 2. This is a great achievement and an important step to strengthen Thailand's sustainable development. As we all know, climate change is very real. Therefore, we need to act urgently and in a coordinated manner. However, too often, we still lack the financial means to do so and to go for decisive action. In 2024, the global community agreed on a new climate finance goal. Developed countries have committed to mobilize $300 billion annually by 2035.
That, however, is still well below what is required to keep temperatures under 1.5 degree temperature rise globally and strengthen climate resilience. It is estimated that emerging markets and developing countries alone will need $2.4 trillion by 2030 for sound climate action. Therefore, we need banks, institutional investors, insurance firms, and other private sector actors to come in and close the financing gap. The Thailand taxonomy can play a key role in mobilizing national climate finance. By categorizing economic activities in green, transitional, and red, the taxonomy is an easy-to-use and accessible instrument for private investors, facilitating their business while at the same time contributing to safeguarding the environment and helping to reduce future risks and natural disasters. During the last 15 months, we have seen high engagement, intense discussions, and very informed and considerate decision-making. This also means, however, the hard work is only about to start now when it comes to implementing these decisions. Applying and implementing taxonomies requires commitment, in-depth understanding, time, and regulatory guidance. We are very proud to be able to support Thailand on this path. As GIZ, we support national entities in different countries in building exactly these capacities. Together with our local partners, we co-create implementation roadmaps, and as for Thailand, we support to anchor taxonomies in the Climate Change Act and provide training to relevant national stakeholders. Launching the Thailand taxonomy today, I expect that this is not the end of our journey, but that we can continue our cooperation to foster the implementation of the Thailand taxonomy together. Thailand Taxonomy Phase 2 serves as a really interesting and a very compelling case study, which highlights basically a continuous effort from regulators, private sector, public sector, to really advance what's a sustainable finance ecosystem, able to catalyze money from global capital markets. Through our GSS Bonds Initiative, Green Social Sustainable Bonds Initiative, which we launched for Southeast Asia in 2020 and is being managed by our office here in Thailand, we've already been very privileged to work with governments, especially in Thailand, to catalyze almost over $3.5 billion in local currency equivalent. In Thailand, majority of that, but across the ASEAN. And we continue to support and encourage the utilization of the taxonomy through such issuances of bonds, hopefully with more and more structured bonds, but also lending activities. The applicability of the taxonomy will also help in project development and in further lending. And it really enhances the credibility. It attracts investors and it will catalyze funding towards the credible green transition activities that all the region needs to embrace. We hope to continue leveraging our expertise at ADB and networks to support the Thai government, private sector, state-owned enterprises in really implementing the taxonomy to the most high priority projects. So for example, in the urban sector, in waste and water sectors, to identify those projects which will both require to bring in capital from public and private sectors and be implemented very quickly to basically help Thailand achieve its sustainable goal targets. Thank you.